สวัสดีค่ะเน่ Rental Coffee นะคะค่ะวันนี้เน่ก็จะมาแชร์วิธีทำเมนูกาแฟอร่อยๆนะคะเป็นเมนูกาแฟเย็นค่ะแต่ว่าหลายๆท่านก็สงสัยเราเคยได้ยินแต่ว่าเมนูแบบลาเต้คาราเมลลาเต้ฮาเซลนัทวานิลาอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะส่วนมากจะเป็นเมนูลาเต้ก็เลยมีคำถามมาค่ะว่าแล้วถ้าหากว่าอยากจะทำเมนูอื่นเช่นเอสเปรสโซ่คาปูอะไรพวกนี้นะคะเราจะผสมยังไงให้เราได้เมนูที่อร่อยๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันที่แก้ว16 ออนก่อนนะคะเดี๋ยวเมนูแรกเน่จะเริ่มที่เอสเปรสโซ่เย็นละกันเนาะคือไซรัปนะคะสำหรับกาแฟที่เน่มีอยู่ตอนนี้นะคะก็จะมีวานิลาฮาเซลนัทคาราเมลแมคคาเดเมียอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเน่ก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วอัตราส่วนของไซรัปพวกเนี้ยเขาก็จะเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรเท่านั้นเองนะคะอย่างเดี๋ยวเราเป็นเอสเปรสโซ่นะคะเอาเป็นเริ่มต้นที่วานิลาละกันสมมติว่าลูกค้าสั่งวานิลาเอสเปรสโซ่นะคะเมนูเย็นสำหรับ96 ออนก็เหมือนเดิมค่ะเราจะมาทำน้ำกาแฟกันที่4 ออนนะคะพอเป็นเมนูเย็นนะคะก็เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะก็คือน้ำชงต้องเป็นน้ำชงแบบนี้นะคะน้ำไหล2 ทางแล้วก็เป็นบาสเกตใหญ่แบบนี้นะคะทำเลยอย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราใช้เครื่องชงกาแฟค่ะเราจะต้องไล่น้ำเขาทุกครั้งก่อนนะคะก่อนที่เราจะใส่ด้ามชงเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟลงมาที่4 ออนวันนี้ที่ชงใช้เป็นเครื่องชงของออสการ์นะคะออสการ์2ทีนี้พอเป็นออสการ์2อะค่ะน้ำกาแฟเขาอะค่ะก็คือพอเป็นออสการ์2อะค่ะปุ่มเขาจะมีเซตแค่2 ปุ่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนค่ะว่าพอเป็น4 ออนปุ๊บอะค่ะมันจะไม่สามารถถ้าเราใช้ที่ปุ่มเดียวอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้4 ออนทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องกด2 ทีนะคะอันเนี้ยเสร็จแล้วเห็นไหมเราจะได้น้ำกาแฟมายังไม่ถึง4 ออนนะคะเพราะฉะนั้นเรากดซ้ำอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเราดูที่ระดับน้ำกาแฟนะคะถ้าหากเป็นเครื่องตัวอื่นนะคะที่เซตตรงวอลลุ่มน้ำอะไรพวกนี้ก็คือเราก็คือใช้ได้เลยนะคะก็เราก็เซตกดไปอะค่ะปุ่ม4 ออนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเขาก็ดึงออกมาให้เราแต่ว่านี้นี่เขาเซตที่เวลานะคะเพราะฉะนั้นบางทีด้วยเวลาที่เราเซตไว้อะค่ะมันจะยังไม่ได้4 ออนนะคะเดี๋ยวเราดูที่ปริมาณน้ำนะคะเอาตรงปริมาณน้ำตรงนี้นะคะนี่นะคะพอได้4 ออนปุ๊บเราก็ปิดเลยค่ะได้กาแฟมาแล้วนะคะกาแฟที่4 ออนแล้วก็ทีนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องมาใส่ไซรัปใช่ไหมพอเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะเอสเปรสโซ่เย็นน้ำกาแฟ4 ออนเพราะฉะนั้นเราจะใส่นมสดลงมานะคะที่2 ออนนะคะเราใส่นมสดลงมาก่อนทีนี้พอเราจะทำเอสเปรสโซ่เย็นใช่ไหมคะแน่นอนค่ะเราจะต้องใส่นมสดลงมาก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เป็นพวกไซรัปพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่เป็นวานิลาเอสเปรสโซ่เย็นละกันนะคะก็ใส่นมที่2 ออนค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าพอเป็น96 ออนใช่ไหมคะพอเป็น96 ออนเนี่ยเราก็จะต้องการของเหลวอยู่ที่6 ออนใช่ไหมคะทีนี้น้ำกาแฟเราได้4 ออนแล้วนะนมเราใส่2 ออนค่ะใส่ลงมาเลยประมาณ2 ออนนะคะนี่เสร็จแล้วเราก็เทเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะกดนะคะไซรัปเนี่ยค่ะพอเป็นสูตร96 ออนนะคะไซรัปที่เราจะใช้ต่อ1 แก้วเราจะใส่เมนูเย็นนะคะที่แบบหวานปกติเนี่ยเน่จะใส่อยู่ที่15 ml หรือว่าครึ่ง ออนนะคะก็กดเลยนะอันนี้ก็คืออันนี้หัวปั๊ม10 ml เพราะฉะนั้นเน่ก็จะกดมาแค่ปั๊มครึ่งนะคะพอเสร็จแล้วเราก็หมุนเขานิดนึงค่ะจะใช้ช้อนคนก็ได้นะแต่ว่านี่ก็คือแบบหมุนเขานิดนึงเนี่ยค่ะให้ไซรัปกับนมเขาเข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำแข็งลงมาเลยค่ะได้ละแล้วเราก็ท็อปหน้าด้วยกาแฟเลยค่ะก็จะพอดีเต็มแก้วพอดีนะคะ
เติมน้ำแข็งให้เต็มปิดฝาเสิร์ฟได้เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะแต่ว่าพอเราใส่เป็นพวกไซรัปด้วยแล้วคือเป็นเฟลเวอร์เอสเปรสโซ่นะคะเราก็อย่างอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นวานิลลาเอสเปรสโซ่เย็นนะคะก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะอันนี้เราก็คือเริ่มต้นด้วยเมนูเอสเปรสโซ่เย็นลองทำกันดูค่ะแล้วก็ถ้าหากว่ามีคำแนะนำติชมอะไรนะคะหรือว่าอยากจะให้เน่ปรับปรุงอะไรก็ยินดีนะคะคอมเมนต์ข้างล่างได้ค่ะแล้วก็หรือมีคำถามอะไรอยากจะให้มาแชร์ก็ยินดีด้วยเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะได้มาแชร์คลิปดีๆนะคะหรือว่าสูตรอร่อยๆมาให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะไปแล้วนะคะกับเอสเปรสโซ่วานิลลาเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ